สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง Solo Leveling นะครับนี่เป็นการลองทำ Audio Talk ครั้งแรกสาเหตุหลักๆไม่ใช่อะไรหรอกครับแต่ช่วงหลังๆมานี้โดยเฉพาะเดือนที่ผ่านมาผมรู้สึกว่า YouTube และ Algorithm ค่อนข้างใจร้ายกับช่องของผมมากเกินไปหน่อยครับจากเดิมที่คลิปเพลงส่วนใหญ่จะได้ยอดวิวเกิน100 ถึง 200 วิวขึ้นไปตอนนี้กลับโดนกดซะจนบางทีคลิปด้อมการ์ดไฟแวนการ์ดที่เคยได้400 ถึง 500 วิวเป็นปกติขั้นต่ำเลยนะครับตอนนี้บางทีเฉียด100 วิวด้วยซ้ำมันทำให้รู้สึกเหนื่อยอ่อยๆเหมือนกันว่าทำไมช่องอื่นๆที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเองว่าเป็น AI ถึงได้มียอดฟีดยอดวิวดีเหลือเกินทั้งที่คอนเทนต์ของเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าช่องเหล่านั้นเท่าไหร่เลยจริงๆก็ไม่ได้อยากจะคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับผลงานของคนอื่นหรอกครับเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นผลงานศิลปะหรืองานเพลงที่ทำจาก AI ยังไงมันก็ถือว่ามีคุณค่าใกล้เคียงกันอยู่แล้วเพียงแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่อารมณ์เหมือนกับว่าเฮ้ยกูช่อง AI มึงก็ช่อง AI แต่ทำไมมึงถึงได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าทำไมมึงถึงได้ฟีดดีกว่าในขณะที่ช่องของกูเนี่ยคือกูก็ทำตาม YouTube Policy ทุกอย่างแต่กลับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเหมือนอารมณ์เป็นคนดีแล้วโดนสังคมรังแกอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็ขอมาบ่นนิดหนึ่งนะครับ Solo Leveling การรีวิวจากมุมมองผู้ที่ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเกี่ยวกับอนิเมะ Solo Leveling นะครับต้องบอกตามตรงว่าผมเพิ่งมาลองไล่ดูอีกครั้งเพราะมีกระแสข่าวว่าอนิเมะเรื่องนี้ได้รับเลือกให้เป็น Anime of the Year จาก Crunchyroll ซึ่งก็มีดราม่านะว่าตกลงแล้วเรื่องนี้สมควรได้รับเลือกจริงไหมเพราะมีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแถมยังมีฝั่งที่เอามาเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆว่าเรื่องนั้นดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้พอดีผมต้องออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอนิเมะเพราะทุกวันนี้ทำงานประจำเป็นพนักงานกินเงินเดือนทำให้ห่างหายจากวงการอนิเมะไปมากพอสมควรแทบจะไม่มีเวลาดูอนิเมะเลยทั้งที่มันก็เป็นสิ่งที่เรารักและผูกพันดังนั้นคลิปนี้ผมจะไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ว่า Solo Leveling เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับรางวัล Anime of the Year มากน้อยแค่ไหนแต่จะมาเล่าว่าผมรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ลองกลับมาดูซ้ำอีกรอบครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่เป็นการรีวิวอนิเมะครั้งแรกของผมและคงจะไม่ได้มีบ่อยๆเท่าไหร่เพราะผมมองว่าตัวเองไม่ได้ถนัดสายนี้และอาจจะไม่มีเวลามานั่งวิเคราะห์หรือลงรายละเอียดอะไรมากมายเหมือนช่องที่เขารีวิวเรื่องพวกนี้เป็นการเฉพาะครับแต่ถ้าลองทำแล้วกระแสตอบรับดีก็อาจจะค่อยคิดเรื่องมาพูดคุยเรื่องอื่นๆอีกถ้ามีโอกาสครับแต่สิ่งที่ผมจะโฟกัสมากกว่าก็คงจะเป็นเรื่องของการทำเพลงนั่นแหละครับก็สู้ต่อไปถึงแม้ YouTube มันจะกวนตีนใส่มากน้อยแค่ไหนถึงแม้ว่ามันจะพยายามเหยียบย่ำไม่ให้ช่องของเราได้ผุดได้เกิดก็ว่ากันไปครับไม่มีคนฟังก็ไม่เป็นไรผมก็ฟังของผมเองไม่ต้องงอ5ความรู้สึกที่ดูแล้วติดเอาละชอบนอกเรื่องอยู่เรื่อยเลยเอาเป็นว่าเรื่อง Solo Leveling เนี่ยเป็นอีกอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าดูแล้วติดครับคือผมจะเป็นพวกที่ถ้าอนิเมะเรื่องใหม่เข้ามาหรือมีเรื่องที่ผมสนใจรวมถึงอนิเมะเก่าๆที่ผมไม่เคยดูมาก่อนลักษณะที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำก็คือผมจะดูประมาณช่วงแรกๆก่อนพอมีความสนใจแล้วผมก็จะเข้าไปส่องดูก่อนว่าตอนที่1เป็นยังไงตอนที่2ถึงตอนที่5เป็นยังไงแต่ปัญหาที่จะพบก็คือว่าถ้าเนื้อหาไม่ได้ถูกจริตต่อให้เป็นอนิเมะที่มีคนแนะนำว่าดีเยี่ยมมากแค่ไหนผลสุดท้ายแล้วบางทีผมดูไปได้ถึง 4-5 ตอนผมก็จะจอดอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปต่อละโอ้ยเบื่อแล้วทำไมมันไม่สนุกทำไมมันไม่ได้เอาเป็นว่ามันไม่เกิดความติดครับแต่กับเรื่อง Solo Leveling ยอมรับเลยว่าผมติดและติดมากพอสมควรเลยด้วยถามว่าวัดจากอะไรก็ง่ายๆเลยครับคือผมมีชาเลนจ์ที่พยายามทำกับตัวเองอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่ผมจะดูอนิเมะผมจะผูกกับการออกกำลังกายไปด้วยอารมณ์ประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราติดอนิเมะเรื่องนี้แล้วเราดูแล้วมันเพลินแล้วเราอยากดูอีกเงื่อนไขของเราก็คือจะนอนดูเฉยๆไม่ได้จะต้องไปออกกำลังกายไปปั่นจักรยานไปเดินบนเครื่องเดินสายเครื่องวิ่งวงรีแนวประมาณนี้ดังนั้นมันก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างความอยากดูอนิเมะของตัวเองกับความอยากพักไม่อยากออกกำลังกายเข้าใจใช่ไหมครับ Solo Leveling เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผมสามารถบีบตัวเองว่าเฮ้ยกูอยากดูต่อว่ากูติดกูมันว่าดังนั้นก็เลยเหมือนมีไฟในการดูดังนั้นก็เลยต้องไปออกกำลังกายจากที่แบบกำลังเบื่อขี้เกียจอยู่ก็โอ้โหพอมีความรู้สึกติดก็ออกกำลังกาย3 วันต่อเนื่องเลยทีเดียวแล้วเวลาผมออกเนี่ยก็จะออกอารมณ์แบบชั่วโมงหนึ่งดังนั้นเมื่อเทียบกับจำนวนของอนิเมะที่เราดูได้มันก็จะประมาณ3 ตอนนะครับดังนั้นในแง่ของความรู้สึกติดเรื่อง Solo Leveling ผมให้10 เต็ม 10เลยครับคือเหมือนกับพอเราดูไปได้ 2-3 ตอนมันจะมีช่วงที่ทำให้เรารู้สึกอยากไปต่อประมาณนั้นอารมณ์ประมาณว่า
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปพระเอกจะรอดยังไงทำนองนี้ซึ่งเรื่องของการวางฉากต่างๆวางเรื่องต่างๆถึงแม้ว่ามันจะดูเรียบง่ายดูเป็นเส้นตรงอะไรก็ว่าไปตามที่คนวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมมองว่ามันทิ้งปมอะไรตอนท้ายของแต่ละตอนได้ค่อนข้างดีเลยครับดังนั้นมันก็เลยจะทำให้เวลาที่เราดูแบบไม่ได้ดูทีและตอนที่ออกมาปุ๊บดูอะไรประมาณนั้นแต่ของผมมักจะเป็นแบบสะสมแล้วก็ดูต่อเนื่องไปเลยมันก็จะสัมผัสได้ว่ามันไปเรื่อยๆมันอยากดูต่อเรื่อยๆคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครเอาล่ะเราชมไปเกริ่นชมไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ขอแวบมาไม่เชิงติหรอกครับแต่เป็นเหมือนคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันแต่ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเรื่องของความชอบสาวๆหรือนางเอกหรือการจะชิปเรือคู่ไหนเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องแล้วแต่แฟนๆแต่ละคนจะชื่นชอบกันซึ่งถามว่าตัวผมหลังจากที่ดูอนิเมะโซโล่เลเวลลิ่งแล้วเนี่ยผมชิปผู้หญิงคนไหนกับคุณพระเอกซองจินอของเราเนี่ยคำตอบก็คืออิจูฮีครับเหตุผลง่ายๆไม่มีอะไรมากหรอกครับก็คือเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่เคียงข้างพระเอกมาโดยตลอดและที่สำคัญกันพอคือเธอยังอยู่ในช่วงที่เขาเป็นอาวุธสุดกากของมนุษยชาติด้วยเรียกได้ว่าเธอมีความรู้สึกที่ดีและห่วงใยคุณพระเอกของเราตั้งแต่ครั้งที่เขายังไม่มีพลังวิเศษเลยด้วยซ้ำเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวประกอบของเรื่องเลยก็ว่าได้แต่ถ้าถามว่าตัวผมอยากให้พระเอกคู่กับใครหลังจากที่เนื้อเรื่องมันเดินมาจนกระทั่งแกเป็นพี่เทพครูไปเรียบร้อยแล้วนี่คำตอบก็คืออยากให้มันทุกคนเลยว่าแต่ปัญหาคือการทำแนวฮาเร็มแบบนี้มันจะมีคนโอเคหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมมองว่าพวกผู้ชมก็คงไม่ว่าอะไรกันละมั้งถ้าสมมุติพี่ซองจินอแกจะเคลมทุกคนต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยบางทีก็เป็นพวกชอบชิปคู่พระเอกกับผู้หญิงในเรื่องไปได้เรื่อยๆมั่วๆซั่วๆเหมือนกันยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคุณฮันเตอร์ที่พระเอกของเราไปร่วมปาร์ตี้ด้วยตอนที่ไปปะทะกับพวกเอลน้ำแข็งเนี่ยจริงๆผมก็แอบรู้สึกเชียร์อยู่เหมือนกันถึงจะรู้ว่าดูทรงแล้วนางน่าจะออกบทมาเป็นตัวประกอบที่ไม่น่าจะมีบทบาทอะไรมากมายเป็นพิเศษและไม่น่าไปหวังด้วยก็ตามนะแต่ผมก็แอบอยากให้สองคู่นี้มีพัฒนาการอะไรต่อกันไปบ้างหรืออย่างกับคุณเพื่อนน้องสาวก็เหมือนกันอันนี้ก็แอบเชียร์ด้วยแต่ก็อย่างว่าแหละเหมือนคุณพี่ซองจินอของเราแกจะสนใจแต่อยู่กับเรื่องเลเวลอัพแล้วก็สนใจอยู่แต่กับเรื่องของการทำเควสและสนใจอยู่แต่กับคนในครอบครัวจนไม่ได้สนใจเรื่องของผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเลยว่าแต่ละคนเขาอะไรยังไงซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้อด้อยที่หลายต่อหลายความเห็นคอมเมนต์เรื่องโซโล่เลเวลลิ่งเนี่ยว่ามันมีจุดบกพร่องอยู่ก็จะเป็นเรื่องที่พระเอกของเราไม่ได้มีพัฒนาการทางด้านความสัมพันธ์กับตัวละครผู้หญิงอะไรเหมือนเรื่องอื่นๆเลยซึ่งตามความคิดเห็นของผมในเรื่องนี้มันก็แอบจริงอยู่ปนกันคือในแง่ของมิติรักๆใคร่ๆหรือในแง่ของการพัฒนาความสัมพันธ์แนวนี้มันดูหายไปเลยจากอนิเมะเรื่องนี้ทั้งที่ก็อุตส่าห์มีตัวละครผู้หญิงโผล่มาเยอะแยะมากมายซึ่งเอาเข้าจริงแล้วบทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเชิงรักๆใคร่ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะไม่มีช่วงเวลาหรือไม่มีช่องให้เสริมเข้าไปได้นะจริงๆมันก็มีอย่างฉากของคุณเพื่อนน้องสาวฮันซองยีเนี่ยช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับซองจินอเนี่ยมันก็เยอะมากพอสมควรเลยนะพัฒนาการความสามารถของพระเอกเทพเกินไปจริงหรือเอาล่ะเราว่ากันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครโดยเฉพาะเหล่าสาวๆไปแล้วคราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของพัฒนาการความสามารถของคุณพระเอกของเราซึ่งหลายต่อหลายคนที่เขาคอมเมนต์กันเนี่ยเขาก็มองว่าพระเอกมันเก่งแบบโอเวอร์มันพัฒนาแบบก้าวกระโดดมันเหมือนมันดูโอเวอร์ไปซึ่งเอาเข้าจริงผมมองว่าส่วนหนึ่งมันก็คงเป็นเพราะว่าตัวซีซั่นของอนิเมะในยุคหลังๆเนี่ยเมื่อเทียบกับพวกสมัยเมื่อก่อนนู้นที่เมื่อนานมาแล้วอย่างพวกนารูโตะวันพีซอะไรอย่างนี้มันมีเวลาให้พระเอกได้อยู่ในช่วงชิลๆอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเองเนี่ยสั้นมากนะแค่12ตอนอะไรประมาณนี้คือแล้วสเกลการพัฒนาของพระเอกเนี่ยมันก็เรียกได้ว่ามีความค่อยเป็นค่อยไปอยู่บ้างเพราะตอนแรกที่ปะทะกับพวกแรงเนี่ยตัวของพระเอกเนี่ยก็มีความสูสีแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าในภาพรวมแล้วมันจะดูเติบโตไวเกินไปเมื่อเทียบกับพวกฮันเตอร์คนอื่นๆที่เอาเข้าจริงแล้วเราก็ไม่ได้ไปรู้ลึกอะไรนะว่ากว่าที่แต่ละคนจะขึ้นมาเป็นระดับ S เนี่ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้างฝึกฝนอะไรกันมาบ้างอันนี้ในตัวอนิเมะไม่ได้ลงรายละเอียดไว้แต่สุดท้ายผมก็มองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคือมันก็มีการแสดงให้เห็นว่าตัวพระเอกก็ค่อยๆอัพเลเวลของตัวเองซึ่งอันนี้ก็ต้องไปว่ากันในภายหลังว่าเพราะเลเวลพระเอกมันสูงมากๆแล้วเนี่ยกลายเป็นสุดท้ายเนื้อเรื่องมันจะต้องออกแนวเป็นพระเอกเทพไปแทบไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีช่วงเวลาให้กลับไปอ่อนแอแล้วไงผมลองคิดดูเล่นๆนะว่าถ้าสมมุติว่าโซโล่เลเวลลิ่งสามารถมีตอนย่อยออกมาสัก80ตอนได้นี่ถ้าเอาหลักคราวนี้แหละเราก็จะรู้สึกว่าพระเอกมันค่อยเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะกว่าจะมีการพัฒนาเลเวลของตัวเองได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลา
อะไรทำนองนี้ดังนั้นในแง่ของพระเอกเทพเกิดอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ว่าจะมาเป็นมุมมองที่เอามาใช้คอมเมนต์ว่ามันไม่ค่อยโอเคได้ประเด็นเรื่องชาตินิยมมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีคนพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องของความเป็นชาตินิยมว่าเฮ้ยเรื่องนี้โอ้โหเหมือนโปรเกาหลีแล้วก็เป็นการหักหน้าตัวละครของประเทศญี่ปุ่นซึ่งอันนี้ก็ทั้งผมเองก็รู้สึกว่ามันก็แอบใส่มาให้ดูมากเกินความจำเป็นอยู่เหมือนกันแต่ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าตัวบทเนี่ยมันคงตั้งใจจะให้ตัวละครพวกนี้ต้องโดนสอยเรียบอยู่แล้วดังนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าเราปูบทมาให้มันเป็นตัวละครที่เฮ้ยดูน่าสนใจมีคาแรคเตอร์ดีเยี่ยมอะไรโอเคไปหมดแล้วอยู่ๆมาตายหาตายโหงไปแบบงงๆโง่ๆเลยอย่างนี้ผมมองว่าแบบนี้มันจะทำให้เกิดดราม่าได้มากกว่านะแล้วเอาเข้าจริงผมก็ไม่ค่อยชอบแบบที่ว่าเอาตัวละครดีๆมาตายอะไรอย่างนี้เท่าไหร่คือสู้ว่าเขียนให้มันออกมาว่าพวกนี้เป็นพวกกลางๆนะพวกนี้เป็นพวกนิสัยไม่ดีนะแล้วก็ตายแบบนี้ผมมองว่ายังโอเคคือเราไม่ได้รู้สึกผูกพันกับตัวละครพวกนี้หรือว่าเราไม่ได้มองว่าตัวละครพวกนี้มันไม่สมควรตายอะไรอย่างนี้แต่ถามว่าฝั่งของพระเอกก็มีตายไหมก็มีแต่เพียงแค่ว่าจำนวนมันน้อยกว่าไงในขณะที่ของฝั่งญี่ปุ่นที่ดูปูมาแล้วก็เป็นตัวร้ายมันก็ตายกันเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองต้องบอกไว้อย่างก่อนนะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของอนิเมะเรื่องหนึ่งซึ่งก็ช่วงที่ผ่านมาล่าสุดก็ทำการออกเดอะมูฟวี่ออกมาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเดอะมูฟวี่ที่ออกมาเพื่อฆ่าตัวละครที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรสมควรตายมากที่สุดในเรื่องอะไรประมาณนี้ดังนั้นเมื่อเทียบกับความรู้สึกของอยู่ๆตัวละครโดนเก็บอย่างนี้ผมก็ว่ามันไม่ได้มีอิมแพกอะไรนะเพียงแค่ว่ามันมีประเด็นว่าพวกที่ตายคือเป็นของตัวละครจากฝั่งของญี่ปุ่นในขณะที่ฮันเตอร์ของฝั่งเกาหลีเนี่ยรอดแล้วก็ดูเป็นฝ่ายเดียวกับพระเอกซึ่งก็ช่วยไม่ได้คือเรื่องนี้พระเอกมันเป็นชาวเกาหลีแต่ว่าตอนช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยมันก็มีการผูกปมทิ้งไว้สำหรับภาคต่อไปอีกนะก็จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นการฟันธงซะทีเดียวว่าเฮ้ยฝั่งของญี่ปุ่นได้มีแต่พวกตัวกากาไม่ใช่ครับมันก็ยังมีโผล่มาเหมือนกันแล้วเอาเข้าจริงให้ตัวของแม่ทัพมดคือมันเก่งนะถ้าพูดกันแฟร์ก็คือพวกฮันเตอร์เกาหลีก็โดนตกเกรียนกันทั่วหน้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าบทมันจะรอดไงก็เลยรอดออกมาเพราะว่าอยู่ฝั่งพระเอกแล้วก็ไม่รู้หรือไงตัวของแม่ทัพมดมันยังไม่อยากให้ตายแบบพวกเดียวตายมันก็เลยยังเก็บไว้ดูให้คำอะไรประมาณนี้แต่พระเอกมันเข้ามาทันก็เลยรอดจุดเด่นฉากต่อสู้และการพลิกแพลงของพระเอกแต่อย่างหนึ่งที่ต้องขอชมเลยก็คือเรื่องของฉากต่อสู้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีแทบจะทุกฉากเลยคือด้วยความที่ตัวเนื้อเรื่องมันก็โฟกัสไปที่เรื่องของการต่อสู้ใช่ไหมครับเรียกได้ว่าในแต่ละฉากต่อสู้คือแทบไม่มีเบื่อพวกของมอนสเตอร์แต่ละตัวก็มีความหลากหลายมีความน่าสนใจตัวของบอสแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์เอาง่ายๆอย่างตอนที่คริสที่เป็นบอสอัศวินปรากฏตัวออกมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันโอเคนะตัวของราชาเอลน้ำแข็งก็โอเคเหมือนกันอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกทึ่งไปกับตัวพล็อตของเรื่องก็คือการที่จู่ๆเนี่ยให้พระเอกหันมากลายเป็นสายเนครแมนเซอร์คือก็ออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ดูอนิเมะหลากหลายเรื่องจนกระทั่งเชี่ยวชาญและสามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มปากเต็มคำแต่สำหรับในมุมมองของผมซึ่งก็ตามอนิเมะมาบ้างในระดับหนึ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจู่ๆการให้พระเอกที่เป็นเหมือนพวกพระเอกสายต่อสู้สายบู๊สายดาบอะไรอย่างนี้อยู่ๆปุ๊บคุณมีค่าพิเศษเป็นเนครแมนเซอร์คือเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันเหมือนฉีกไปเลยงงไปเลยว่าแบบได้ไงวะแล้วไงต่อวะอะไรทำนองนี้มันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วยังไงก็มันจะใช้ความสามารถได้อะไรแค่ไหนถ้าให้เปรียบเทียบก็คือจู่ๆสมมุติผมกำลังดูสอนอาร์ตออนไลน์คิริโตเทพทรูเนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยแล้วอยู่ๆมีความสามารถในการชุบชีวิตพวกบอสแล้วก็เอามาเป็นลูกน้องตัวเองได้มันก็จะความรู้สึกมันก็จะแปลกดีแบบสุดๆซึ่งถามว่าในซออาร์ตออนไลน์มีฟีลลิ่งแบบอยู่ๆปุ๊บอะไรอย่างนี้ไหมมันก็ไม่มีนะคือฝั่งนู้นก็มีความพระเอกเทพอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่เทพทรูเท่าคุณซองจินอของเราแต่ก็ของฝั่งทางคุณซองจินอเนี่ยก็มีความพลิกไปอยู่ๆจากที่เป็นสายบู๊เดี่ยวๆโซโล่เดี่ยวๆบทที่แกจะมีกองทัพเป็นกองทัพก็มาแบบงงๆเลยซึ่งก็จริงๆผมก็รู้สึกว่ามันก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันแต่ก็เท่ดีอลังการดีก็จุดอีกจุดหนึ่งนี่แหละที่เป็นจุดที่น่าสนใจของตัวเรื่องสำหรับผมนะเอาล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อหาที่ผมพูดไปในตอนนี้มันจะเยอะไปน้อยไปหรือว่ายังไงแต่ก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นคลิปออดิโอทอล์กที่ลองทำเป็นครั้งแรกก็หวังว่าจะชื่นชอบคลิปแนวนี้กันนะครับหลังจากที่มีแต่เพลงแล้วก็ขอบอกไว้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีความคิดจะใช้เสียงของตัวเองในการพูดคุยเพราะว่ามันยังไม่ใช่สายของตัวเองเท่าไหร่ก็ขออนุญาตใช้เสียงของ AI ไปก่อนก็แล้วกันครับยังไงก็อย่าลืมติดตามเพลงใหม่ๆของผมและก็รบกวน
ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมไปถึงถ้าเป็นไปได้ก็รบกวนเล่นเพลงช่องผมจาก Playlist โดยตรงด้วยนะครับ